คำคมให้กำลังใจตัวเอง 1. ไม่มีสิ่งใดสูงกว่าความพยายามและความอดทน 2. จงฝึกทิ้งขยะในใจให้เหมือนทิ้งขยะในมือ 3. อย่าดูถูกตัวเองว่าไม่เก่งแต่จงให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวัน 4. จงเรียนรู้ที่จะให้กำลังใจตัวเองบ้างในวันที่เหนื่อยท้อ 5. จะถอยหรือเดินหน้าไม่ได้อยู่ที่ขาแต่อยู่ที่ใจ 6. ข้อดีของความล้มเหลวคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ 7. ข้างหน้าคือความฝันข้างหลังคือบทเรียน 8. สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั้นดีเสมอ 9. ถ้าไม่คิดจะเริ่มก็เหมือนเดิมทั้งชีวิต 10. ชีวิตไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดแต่เป็นไปอย่างที่เราลงมือทำ 11. ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะสู้ๆนะตัวเราเอง 12. ไม่มีใครดับฝันเราได้ตราบใดที่เรายังให้โอกาสตัวเอง 13. ท้ายที่สุดทุกบาดแผลจะถูกรักษาและความเจ็บปวดจะจางหายไปวันใหม่จะสดใสและจะมาถึงไวๆเร็วนี้14คนสำคัญไม่เคยล้มเลิกคนที่ล้มเลิกไม่เคยสำเร็จ15ทุกสิ่งที่คุณทำอาจดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้จนกว่าคุณจะทำมันสำเร็จ16ทุกสิ่งที่คุณทำคุณคิดล้วนเป็นไปได้17คนเราเลือกที่จะเป็นได้เสมอ18โชคชะตาได้กำหนดให้คุณเป็นคนเลือกในสิ่งที่คุณต้องการเสมอ19การตายไปกับความหลงไหลนั้นย่อมดีกว่าการตายไปกับความเบื่อหน่าย20โอกาสเกิดขึ้นเองไม่ได้นะคุณเองต่างหากที่ต้องสร้างมันขึ้นมา21การมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือจุดเริ่มต้นทุกๆความสำเร็จ22 80% ของคนสำเร็จนั้นเกิดจากการลงมือทำสร้างมันขึ้นมา23ความสำเร็จเกิดขึ้นจากความพยายามเล็กๆที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน24จงบอกโลกให้รู้ในสิ่งที่คุณต้องการแทนที่จะบอกในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ25คนที่ไม่เคยผิดพลาดคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย26สิ่งที่ผ่านมาแล้วไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้จงเดินหน้าต่อไป27ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ28เดี๋ยวมันก็ผ่านไปสู้ๆ29ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะเดินช้าแค่ไหนตราบใดที่คุณยังไม่หยุดเดิน30ถ้าถามว่าเราควรพยายามแค่ไหนก็จงพยายามจนกว่าจะสำเร็จ31จงฝากชีวิตไว้กับตัวเราเองไม่ใช่โชคชะตา32 10% ของโชคชะตาที่เกิดขึ้นกับเรา 90% คือวิธีการเราตอบสนองสิ่งนั้น33การจัดสรรเวลาที่ต่างกันคือเหตุผลที่ทำให้คนสำเร็จไม่เท่ากัน34อย่าเปรียบเทียบความสำเร็จของตัวเองกับผู้อื่น35อย่าเอาความสำเร็จของเราไปฝากไว้กับคนอื่น36กำลังใจยิ่งให้ยิ่งเพิ่ม37คนที่ควรให้กำลังใจมากที่สุดคือตัวคุณเอง38ไม่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะหนักแค่ไหนเดี๋ยวมันก็ผ่านไป40ความล้มเหลวคือส่วนประกอบของความสำเร็จวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจและเดินต่อมันจนถึงความสำเร็จสู้ๆค่ะทุกคนมีแต่ความสุขในเรื่องการงานการเงินและความรักสวัสดีค่ะ